เดี๋ยววันนี้เราจะไปแอบดูเด็กๆนอนกันนะครับ ต้องค่อยๆย่อง เพราะว่าเขาหลับกันอยู่ ไหนเปิดประตูหน่อยสิแทนว่าไงครับหนูๆกินนมเสร็จแล้วก็นอนกันเนาะหลับฝันดีไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับก็จะให้ชื่อตามลำดับแถวที่นอนเนาะตัวนี้เป็นเจ้าหนึ่งเจ้าสองเจ้าสามแล้วก็เจ้าสี่นะครับสีกาแฟหมดเลยไม่รู้ว่าโตแล้วจะเปลี่ยนสีบ้างหรือเปล่าเอาแล้วแหละก็มาแอบดูเด็กๆนอนแค่นี้เนาะแม่เขาออกไปกินข้าวอยู่ทำธุระส่วนตัวเดี๋ยวจะกลับมาให้นมต่อครับเราก็ออกจากประตูบ้านแล้วก็ปิดประตูบ้านครับโอ้จะเข้าไปให้นมลูกหรือยังลูกๆหนูนอนอยู่เหรอเดี๋ยวรอให้ลูกๆตื่นแล้วไปให้นมลูกใช่ไหมครับปูไหนยืนให้แม่แคทดูหน่อยยืนนะลูกเดี๋ยวเรามาดูคาปูให้นมลูกๆกันนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดประตูบ้านคาปูก่อนจ๊ะเอ๋เด็กๆเป็นไงกันบ้างจ๊ะกินข้าวกันหรือยังกำลังให้นมลูกอยู่เหรอจ๊ะเป็นไงมั่งกินอิ่มนอนอุ่นฮัลโหลสวัสดีแมวโลกHow are you today? Hello. นี่มาอยู่ข้างหลังตัวหนึ่งโอ้ยหัวโป๊กอยู่ข้างหลังทำไมล่ะลูกกระปูลูกดูดนมใหญ่เลยเหนื่อยไหมลูกเลี้ยงลูกเหนื่อยหรือเปล่าไปแล้วนอนหลับพักผ่อนนะครับบายบายแมวโลกปิดประตูแวบลูกคาปูตายไป2 ตัวนะครับตัวนี้รอด2 ตัวนี้ตายที่ตายก็เพราะว่าหน้าไปซุกอยู่ในร่องตรงนี้หน้าซุกอยู่ในร่องนี้ขาดอากาศก็เลยตายไป2 ตัวแข็งแล้วตัวแข็งลิ้นจุกปากตัวนี้ยังแข็งแต่ว่าไม่รู้เรื่องแล้วทำใจแคท2 ตัวนี้รอดนะแล้วก็2 ตัวนี้ตายนะ เ
หน้ามันไปตกร่องริมกล่อง เดี๋ยวจะเอาไอ้ชุดเดิมออกแล้วไม่ให้มีร่องแล้วเดี๋ยวเอาไอ้ผ้าเช็ดเท้าไปวางแทนไม่งั้นหน้าซุกร่องแล้วมันขาดอากาศตายโอเคเนาะทำใจ